เราได้เรียนรู้กลยุทธ์ก่อนการอ่านและระหว่างการอ่านกันเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้ทุกคนคิดว่าเมื่อเราอ่านหนังสือจบแปลว่าเราสิ้นสุดกระบวนการอ่านทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะ ยังครับพออ่านหนังสือเสร็จผมจะรีบเขียนสรุปเพื่อทบทวนตัวเองแล้วก็เตือนความจำตัวเองด้วยครับอย่างนะคะคือพอเวลาแพรอ่านจบเนี่ยแพรก็จะเอามานั่งคิดทบทวนกับตัวเองเล่าเรื่องกับตัวเองว่าเมื่อกี้เนี่ยเราอ่านอะไรไปหรือถ้าบางทีเนี่ยเราติวกับเพื่อนหลายๆคนเราก็อาจจะเล่าให้เพื่อนฟังทวนให้เพื่อนหรือว่าลองคุยกันอะไรอย่างนี้ค่ะแม่ค่ะสำหรับขิมนะคะขิมก็จะทบทวนอีกรอบค่ะโดยเฉพาะถ้าจะต้องใช้สอบค่ะทุกคนเป็นผู้อ่านที่ดีนะคะคราวนี้เรามาสรุปที่คุยกันดีกว่าค่ะ What is after reading strategy? After reading strategies หรือกลยุทธ์หลังการอ่านคือกลวิธีที่ผู้อ่านนำมาใช้เพื่อสังเคราะห์ข้อมูลที่ได้อ่านและนำมาเก็บไว้ในฐานความรู้ความเข้าใจของตน Why is it important? กลยุทธ์หลังการอ่านมีความสำคัญอย่างไรหรือคะเคยอ่านบทความหรือข้อความสักหนึ่งย่อหน้าจนจบแล้วไม่เข้าใจไหมคะสรุปความสำคัญหรือเนื้อหาที่อ่านมาไม่ได้เลยทั้งที่พอแปลเนื้อหาในแต่ละประโยคก็แปลได้กลยุทธ์หลังการอ่านนี่แหละค่ะจะช่วยเราได้มากเลย What are some useful after reading strategies กลยุทธ์หลังการอ่านที่พวกเราได้นำมาใช้มีอะไรกันบ้างคะถ้าถามเรื่องกลยุทธ์ในการอ่านของแพรนะคะก็คือแพรเนี่ยจะทำการพูดทำกลุ่มดิสคัชชันกับเพื่อนๆหลังการอ่านค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องการเขียนนะคะแพรก็จะทำสรุปโน้ตย่อจากสิ่งที่ตัวเองได้อ่านมาค่ะทรายใช้กลยุทธ์ KWL Plus ค่ะซึ่งมันก็คือกลยุทธ์ KWL แต่ตัว plus ที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นกลยุทธ์ท้ายสุดหลังการอ่านโดยเราจะทำแผนภูมิบทอ่านหรือแผนภาพความคิดเพื่อช่วยในการวิเคราะห์เนื้อเรื่องที่เราอ่านและเพื่อช่วยในการทำสรุปความค่ะกลยุทธ์ก่อนการอ่านระหว่างการอ่านและหลังการอ่านที่ทุกคนนำเสนอมาครูว่าดีมากเลยค่ะและจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนทุกคนแต่คราวนี้ครูมีกลยุทธ์หนึ่งเทคนิคหนึ่งที่เราสามารถนำไปใช้ได้ตลอดการอ่านของเราเลยค่ะเรียกว่า SQ3R method Survey Question Read Recite และ Review 5 ขั้นตอนของการอ่านนี้เป็น 5 ขั้นตอนที่ช่วยให้เราอ่านอย่างมีสมาธิเราสามารถเชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ได้เป็นอย่างดีและเกิดประสิทธิผลสูงสุดค่ะ SQ3R method ขั้นตอนที่ 1 การเซอร์เวย์การเซอร์เวย์คือการสกิมดูชื่อเรื่องหัวข้อเรื่องหัวข้อย่อยรวมถึงรูปภาพกราฟตัวพิมพ์ใหญ่อักษรและภาพที่เป็นจุดเด่นของเนื้อหาเหมือนราวกับผู้อ่านกำลังมองผ่านเลนส์จากภาพถ่ายมุมบนการเซอร์เวย์ในช่วงนี้ช่วยให้ผู้อ่านคาดเดาถึงเนื้อหาที่จะอ่านได้พร้อมทั้งเชื่อมโยงสิ่งที่กำลังจะอ่านกับความรู้เดิมที่มีอยู่ในการเซอร์เวย์เราอาจจะนำการสแกนเข้ามาใช้ได้ด้วยเช่นกันค่ะโดยเฉพาะเมื่อผู้อ่านมีประเด็นในการสืบค้นแล้วผู้อ่านก็จะกวาดตาอย่างรวดเร็วและมีทิศทางเพื่อหาประเด็นที่ต้องการอ่านว่าเป็นข้อมูลที่ต้องการอ่านหรือไม่ขั้นตอนที่ 2 การตั้ง question ตั้งคำถามจากทุกหัวข้อที่อยู่ในการอ่านเพื่อให้การอ่านนั้นมีจุดมุ่งหมายโดยการตั้งคำถามอาจใช้ WH questions เช่น who what where when why หรือ how ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรค่ะขั้นตอนที่ 3 การ read เมื่อเริ่มต้นอ่านผู้อ่านจะเก็บคำถามนั้นไว้ในใจเสมอและผู้อ่านจะมีความกระตือรือร้นที่จะพยายามหาคำตอบสำหรับหัวข้อคำถามที่ตนได้ตั้งไว้ตลอดการอ่านขั้นตอนที่ 4 การ recite การรำพึงและพูดคำถามและคำตอบกับตนเองตลอดการอ่านโดยเลือกใช้ภาษาเป็นคำพูดของตนหรือจะทดแทนด้วยวลีที่ใกล้เคียงกับภาษาของผู้เขียนให้มากที่สุดในบางครั้งการจดโน้ตและการเขียนคำถามคำตอบที่เป็นคำและวลีสำคัญดึงนำออกมาวางไว้ในโน้ต
จะช่วยผู้อ่านเข้าใจในสิ่งที่อ่านได้ดียิ่งขึ้น ทั้งยังช่วยการจำอีกด้วยค่ะ การรีไซต์อาจนำมาใช้ได้กับคู่เรียน หรือเพื่อนในกลุ่มเพื่อทบทวนถามตอบคำถามร่วมกันค่ะ ขั้นตอนที่ 5 การรีวิว ก่อนจะถึงวันสอบหรือเข้าเรียน ผู้อ่านควรจะนำโน้ตที่จดไว้นั้นมาอ่าน พูดทบทวนกับตัวเองค่ะ